มีสิ่งสอดเข้ามาต่อจากวิดีโอเมื่อกี้นี่เนาะสิ่งสอดเข้ามาบอกอย่าให้ฉันได้เป็นผู้ชายนะฉันบวชเป็นพระอีหลีเป็นพระเท่านั้นละวะเป็นผู้ชายเนาะสิอยู่ให้ยังเป็นเป็นเพศคารวาสกระจอกงอกง้อยถึงเวลาเป็นพระท่านเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นพระไปบวชไปเรียนหูให้มันหลุดพ้นผลดีกว่าสิมากินเหล้าเมายาเฮฮาปาร์ตี้ไปมือท่านเป็นผู้ชายขึ้นแบบนั้นอีหลีนี่ก็เป็นผู้ชายเอานมออกก็เป็นแล้วผู้ชายคือบ่ล่ะมีเมียบ่ได้บ่เอาแม่นว่าตัดมีเมียบ่ได้แต่อย่ามีผัวเลยเนาะบ่ได้คือบ่ล่ะมีสตอร์มาถามว่าเป็นอย่างคือกาวเว้าเป็นอย่างคือเว้าได้อาศัยทำอย่างเป็นเหตุอาศัยทำอย่างเป็นปัจจัยอันนี้ผู้เพิ่นอยู่ในวัดไม่ละวะก็เลยอาศัยณเวลานี้ตอบเลยว่าอุปมาต้นหมักม่วงเนาะธรรมะฟังดีๆอุปมาต้นหมักม่วง500 ต้นที่อยู่ในหัวมันบอกอยู่ในหัวที่เจ้าของเขาล้อมรั้วไว้มี500 ต้นแต่ละต้นมีผลแต่ละต้นมีผล500 ต้น500ผลนั่นบอกแล้วเมื่อเวลาผลมันสุกจนสุกงอมมันล่วงหล่นลงมาออกนอกรั้วสมมุตินี่อุปมาสมมุติมะม่วงหน่วยนั้นหมากม่วงหน่วยนั้นมันหล่นออกมานอกหัวมันถือน้ำถือลมถือแดดถือฝนถือดินสะทรายไปเกิดหม่องใหม่อยากถามว่าหมากม่วงหน่วยนั้นมันเป็นพันธุ์เดียวกันกับบักม่วงอยู่ในหัวบ่ถ้ามันไปเกิดอยู่หม่องอื่นที่นอกหัวที่บ่แม่นอยู่ในหัวมันไปเกิดอยู่หม่องอื่นได้เหตุได้ปัจจัยได้มีต้นใหญ่ใบหนามีหมากซุกเหลืองเต็มต้นหมากม่วงนั้นยังเป็นพันธุ์เดียวกันกับบักม่วงที่อยู่ในหัวหรือบ่เป็นพันธุ์เดียวกันที่มันหล่นออกมาจากต้นที่มีผล500อยู่ในหัวหรือบ่พันธุ์เดียวกันบ่สมมุติว่าบักม่วงแก้วหล่นมี500หน่วยในต้นหล่นออกมาหน่วยหนึ่งมันสุกงอมถือแดดถือน้ำถือลมถือฝนสะทรายไปเกิดหม่องใหม่มีเหตุมีปัจจัยมีปุ๋ยมีดินมีน้ำมีแดดดินฟ้าอากาศอุดมสมบูรณ์เกิดมาเกิดผลมะม่วงแก้วนะยังเอิ้นมะม่วงแก้วอยู่บ่ต้นใหม่นะอาศัยธรรมนี้แหละเป็นเหตุอาศัยธรรมนี้แหละเป็นปัจจัยถึงได้เว้าถึงได้กล่าวทุกสิ่งล้วนมีเหตุและมีผลแม่นบอกมากอันนี้กับบ่ได้อยากให้ไผหูกับบ่ได้อยากให้ไผมาว่าตัวเองเป็นแบบนั้นว่าตัวเองเป็นแบบนี้ที่เว้าแค่คลายความสงสัยในใจคนในใจพ่อแม่พี่น้องซื่อแม่นแล้ววะบ่ได้สงสัยในบุญ
บ่ได้สงสัยในคุณบ่ได้สงสัยในบาปบ่ได้สงสัยในตัวเองบ่ได้สงสัยในดินลมฟ้าอากาศบ่ได้สงสัยในพระธรรมของพระพุทธเจ้าบ่สงสัยเลยพระธรรมใดอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสไว้ย่อมดีแล้วผู้ปฏิบัติเพิ่งเห็นแจ้งชัดได้ด้วยตนเองควรน้อมเข้ามาหาแม่นวะควรเงียงหูฟังเพิ่นว่าแม่นวะผู้ปฏิบัติพึงหูได้เลยพึงหูได้พึงหูได้พึงหูแจ้งชัดได้ด้วยตนเองควรน้อมเข้าไปหาควรเอิ้นให้มาเบิ่งเอาละมันสิหลายเจ้าหน้าแม่สิว่าสิหลายบ้ายคริสต์มาสไม่ได้เหงาฉันอยู่คนเดียวได้เกิดมาคนเดียวไม่ได้เหงาเกิดมาคนเดียวตัวก็คนเดียวถ้าตายไปก็สันพี่ตายคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับไผ่อยากถือเวรกับสันก็แล้วแต่สันบ่ถือเวรและก็บ่จองเวรกับไผ่ให้อภัยเลือดในร่างกายสันยังบริจาคให้คนที่สันบ่ฮู้จักได้เป็นอย่างของนอกกายทุกสิ่งทุกอย่างที่สันมีอยู่นี่สันจะให้ญาติพี่น้องหรือคนที่สันฮู้จักบ่ได้มีอย่างสำคัญแน่นอกกายฉันนี่คิดเอาคนฮู้จักได้ด้วยคำเว้าแม่นบ่ต้องอยู่ต้องเบิ่งนานๆบ่ได้เบิ่งแค่แป๊บเดียวต้องพิจารณาต้องตามศึกษาเบิ่งถึงฮู้ได้ถึงอาจสิฮู้ได้ว่าคนคนนั้นเป็นแบบใดแต่จงเข้าใจว่าบ่มีใครรู้จักสันเลยให้เข้าใจแม้แต่สันยังหาทางของสันหาบ่อนลงของสันอยู่และไผสิมาฮู้จักใจสันดีมากกว่าตัวสันเพราะฉะนั้นอย่าสำคัญตัวจงสำคัญการเวลาการได้เกิดมานี่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านี่ได้เกิดมาเป็นคนศาสนาพุทธนี่ดีพ่อตายแล้วแม่นบอกแต่สิตายก็ต้องตายให้อย่างคนฮู้ธรรมแม่นบอกก่อนตายก็ต้องฮู้ว่าสิไปไสแม่นบอกมันเบิดหรือบ่เบิดบ่แม่นตายถิ่มเผาถิ่มเปลืองปืนเปลืองไฟซื่อเปลืองน้ำตาคนในคนห้องไห้โฮเซลนำซื่อต้องตายให้เป็นตายอย่างคนฮู้ถือเอิ้นว่าจุดหมายแม่นบ่สิไปวัดพระธาตุพนมถ้าเธอบ่ฮู้ทางเธอสิไปถึกบ่ถ้าบ่ฮู้ว่าขึ้นรถแบบใดจักต่อจักบาทถ้าบ่ศึกษาทางก่อนเธอสิฮู้บ่ทางข้างหน้าของเธอมันสิไปไสมันสิถึงวัดพระธาตุพนมบ่เพราะฉะนั้นฉันถึงต้องศึกษาธรรมถ้าฉันศึกษาธรรมแล้วฉันก็ฮู้ตามเห็นตามและเห็นจริงกับตัวบ่ได้เห็นจากผู้อื่นเลยเห็นจากตัวเบิดและตัวเองเห็นเองบ่มีไผมาบอกมานั้นใด
เพราะความสงสัยมันบยุทธ์บเซาโตเองอะสิเห็นเลยถ้าเห็นแล้วแจ้งแล้วอยู่มองใดมันก็สู้อยู่มองใดมันก็สู้ต่อให้ร้องห่มร้องไห้เป็นสไตล์แต่ในใจมันก็สู้อ่ะรู้จักบอกรู้จักบอกบ่ได้เว้าให้ไผ่บ่ได้บอกไผ่บอกญาติพี่น้องถ้าไผ่สิรับฟังถ้าไผ่สิฟังแม่นบอกหน่อยสันตายเกิดสันตายเมื่ออื่นเมื่อฮือนี่บ่มีไผ่แบบว่าเขาคำประเทศให้เขาฟังได้เบิ่งอายสันกันยังเมาเหล้าอยู่ถึงเวลาพ่อสันกันยังขาซัดอยู่แม่สันกันยังขาซัดอยู่แม่นวะยังบ่มีเผยพ้นนรกจากคนอยู่ละเพราะฉะนั้นสันกันอัดคลิปถ่ายไว้เว้าไปของสันนี่แหละอย่างน้อยๆกะเอื้อยสันหลานสันเหลนสันได้ฟังญาติสันได้หูพอบางเทื่อเขาก็เข้าใจผิดว่าสันเป็นบ้าเป็นบ่บ่ได้เป็นบ้าบ่ได้เป็นบ่มาจากพระพุทธเจ้าเบิดอีหลีฮู้ได้สำนี้